นี้คือดัฟฟี่นะฮะขอด้วยนิดนึงโอ้ยมากไปขอบคุณครับมากไปนี่นะฮะเรามาสระผมกันนะฮะอาจจะช่วยก็ได้เดี๋ยวปีนี้ดีกว่าโอ้โหปาร์ตี้โบมว้าวสุดยอดอันนี้คือสภาพน้ำตกนะฮะไอ้ที่ขาวๆนี่คือเป็นยาสระผมนะฮะสนุกมากเลยครับ